ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเมื่อกว่า 40 ปีที่ผ่านมาในยุคที่การสื่อสารและการคมนาคมยังไม่รวดเร็วเหมือนในปัจจุบันสมัยนั้นการติดต่อสื่อสารยังคงนิยมใช้บริการของทางไปรษณีย์เพื่อส่งจดหมายบอกข่าวอีกทั้งการที่จะเดินทางไปเยี่ยมญาติที่อยู่ตามต่างจังหวัดในชนบทที่ห่างไกลก็ยังคงมีความลำบากอยู่ไม่น้อยที่ต้องอาศัยนั่งรถโดยสารกันอยู่หลายต่อยิ่งถ้าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลมากๆด้วยแล้วยิ่งต้องกะเวลาให้ถูกเพื่อที่จะได้ไปให้ทันรถ2 แถวรับส่งซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เที่ยวต่อวันหากคลาดเคลื่อนผิดเวลาเป็นต้องได้นอนค้างที่บขส.ไม่ก็ต้องนอนตามโรงแรมเล็กๆแถวขนส่งเป็นแน่ประหยัดหนุ่มโรงงานวัย26 ปีเขาได้รับจดหมายจากทางบ้านว่าให้กลับมาช่วยทำนาเพราะผู้เป็นพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีนักที่ขนส่งจังหวัดประหยัดได้ลงจากรถบขส.ในเวลาบ่าย 3 โมงเศษซึ่งผิดเวลาจากปกติอยู่ไม่น้อยเหตุเพราะการเดินทางในครั้งนี้เกิดอุบัติเหตุใหญ่บนท้องถนนทำให้รถติดเป็นทางยาวหลายกิโลกว่าจะเคลียร์เส้นทางให้แล้วเสร็จก็ใช้เวลาไปกว่า2 ชั่วโมงประหยัดรีบเดินมายังจุดโดยสารของรถ2 แถวประจำทางที่จะวิ่งเข้าสู่ตัวหมู่บ้านปรากฏว่ารถเที่ยวนี้ได้หมดไปเสียแล้วเขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากแล้วรู้ดีว่าคืนนี้คงไม่พ้นต้องมานอนอยู่แถวนี้ทั้งคืนเป็นแน่เวลาได้ล่วงเลยมาเกือบจะ2 ทุ่มประหยัดยังคงนั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ที่ขนส่งไอ้ประหยัดนั่นเองไอ้ประหยัดใช่ไหมเสียงเรียกทักทายดังมาจากที่ไม่ไกลทำให้เขารีบหันไปมองต้นเสียงทันทีเขาเห็นชายสูงวัยดูคุ้นหน้าคุ้นตากำลังกวักมือเรียกให้ไปหาอ้าวลุงแช่มสวัสดีครับดีใจจริงๆที่มาเจอลุงแล้วลุงมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับไหว้พระเถอะรถ2 แถวข้ามันเสียน่ะซ่อมอยู่ที่อู่โน่นเอ็งจะกลับไปพร้อมข้าไหมล่ะข้าไม่คิดตังค์หรอกแต่มีข้อแม้อยู่นะข้อแม้อะไรลุงบอกฉันมาได้เลยเผอิญข้าดันล้มในห้องน้ำที่ขนส่งนี่แหละขาข้ามันปวดไปหมดเอ็งขับรถแทนข้าหน่อยได้ไหมข้ารู้ว่าเอ็งขับรถเป็นก็น่าจะได้แหละลุงแต่ไปกันช้าๆนะฉันไม่ได้ขับรถมาเป็นปีแล้วลุงแช่มพยักหน้ารับก่อนจะเดินกระเพกนำหน้าไปที่อู่ซ่อมรถเมื่อมาถึงที่อู่ประหยัดก็ได้เข้าไปเพียงคนเดียวก่อนจะแนะนำชื่อของเขาและบอกว่าลุงแช่มให้มารับรถส่วนเงินค่าซ่อมพรุ่งนี้จะเอามาจ่ายให้อีกทีประหยัดได้บอกทุกอย่างที่ลุงแช่มได้บอกเอาไว้ซึ่งเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลุงแกถึงไม่เข้ามารับเองเอ้านี่กุญแจลุงแช่มแกเข้ามาบอกไว้เมื่อก่อนหน้านี้แล้วแหละทางช่างซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของอู่ได้ยื่นกุญแจรถส่งให้กับประหยัดเมื่อค่อยๆขับรถออกมาจากอู่ได้เพียงไม่กี่เมตรก็เห็นลุงแช่มยืนโบกรถอยู่ข้างทางทั้งสองได้พากันเดินทางกลับบ้านทันทีขับรถกันมาได้สักพักก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางที่เป็นถนนลูกรัง2 ข้างทางเริ่มมืดสนิทมีเพียงไฟหน้ารถเท่านั้นที่คอยให้แสงสว่างส่องนำทางลุงแช่มข้างหน้ามีคนโบกรถให้จอดรับไหมครับประหยัดหันไปเรียกลุงแช่มที่นั่งข้างคนขับลุงแช่มเองตั้งแต่แกนั่งรถมา
ก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่จารับให้หมดนั่นแหละไม่ต้องเก็บค่าโดยสารถือว่าช่วยๆกันประหยัดได้จอดรถรับเขาสังเกตเห็นว่าตายายคู่นี้มีรูปร่างที่ผอมแห้งก้มหน้าก้มตาเดินขึ้นรถอย่างช้าๆเมื่อตายายนั่งกันจนเป็นที่เรียบร้อยประหยัดก็ได้ออกรถทันทีเขาตะโกนถามว่าจะให้ไปจอดส่งที่ไหนแต่ทว่าตายายกลับไม่ตอบอะไรกลับมาถ้าเขาจะลงตรงไหนเดี๋ยวเขาก็คงกดกริ่งเองนั่นละเมื่อขับไปได้เพียงชั่วครู่จู่ๆก็มีหญิงสาวชุดขาววิ่งออกมาจากข้างทางด้วยความเร็วก่อนจะมาล้มฟุบลงที่กลางถนนทำให้ประหยัดต้องเหยียบเบรกอย่างกระทันหันส่งผลให้ลุงแชมป์หัวขมำไปกระแทกกับรถส่วนผู้โดยสารตายายด้านหลังก็ถลายมากองอยู่ติดกับแผงกั้นคนขับแย่แล้วชนไปแล้วแน่เลยฉันเบรกไม่ทันจริงๆลุงแชมป์ประหยัดรีบลงจากรถแล้ววิ่งไปดูที่ด้านหน้าแต่ทว่าทุกอย่างกลับดูว่างเปล่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเดินสำรวจดูรอบๆทุกอย่างก็เป็นปกติดีแต่ที่ข้างทางนั้นมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่จู่ๆได้มีลมเย็นเยือกพัดมาสัมผัสตัวจนทำให้เขาขนลุกสู้ขอบใจเองมากนะที่พาตากับยายมาส่งเสียงแว่วนั้นดังลอดออกมาจากทางศาลไม้ประหยัดที่ได้ยินเสียงนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัวเขารีบวิ่งขึ้นไปบนรถก่อนจะหันไปที่ตายายที่อยู่ด้านหลังเอ้าไปไหนกันหมดแล้วเขาลงกันไปแล้วล่ะเอ็งขับต่อเถอะประหยัดพยายามมองหาก็ไม่เห็นวี่แววของสองตายายเขาจึงขับรถไปต่อในใจก็รู้สึกสับสนกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เพิ่งได้ประสบพบเจอเดี๋ยวเองจอดแวะที่ทางโค้งข้างหน้าหน่อยนะข้าขอไปหาเพื่อนสมัยหนุ่มสักหน่อยไม่ได้เจอกันมานานหลาย10 ปีแล้วคิดถึงจริงๆเลยประหยัดพยักหน้ารับแบบงงๆเขาจำโค้งข้างหน้าได้ดีที่นั่นมักเกิดอุบัติเหตุกันอยู่ทุกปีเจ็บบ้างตายบ้างแต่ทว่าที่แถวนั้นไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่แล้วลุงแช่มแกจะไปหาใครเมื่อจอดรถเข้าข้างทางก็เห็นลุงแช่มแกเดินกระเพกเข้าไปในพงหญ้าก่อนแกจะทำท่าทางเหมือนพูดคุยอยู่กับอะไรบางอย่างสักพักลุงแช่มแกก็เดินกลับออกมาพร้อมกับชายชะกันคนหนึ่งด้านหลังมีชายหญิงตามมาด้วยอีก 3-4 คนไปออกรถได้ให้พวกเขาอาศัยไปด้วยพาไปส่งที่หน้าวัดบ้านเราข้าเองก็จะลงที่นั่นเหมือนกันฝากเองไปบอกเมียข้าด้วยว่าข้าไม่ได้ถูกใครทำร้ายข้าเกิดเป็นลมในห้องน้ำแล้วขาดใจตายที่นั่นข้าลืมบอกไปตอนนี้ยังไม่มีใครพบศพข้าฝากเองเป็นธุระให้ข้าด้วยนะแล้วเอาเงินที่เมียข้าไปจ่ายค่าซ่อมรถให้ข้าด้วยประหยัดเองตอนนี้ได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่พบเจออยู่นี้คืออะไรปากของเขาค่อยๆเริ่มสั่นจนซี่ฟันกระทบกันไปมาเบาๆลุงแชมป์ค่อยๆหันมายิ้มให้ก่อนที่แกจะเริ่มมีสีหน้าที่เขียวฉ่ำเลือดค่อยๆไหลออกจากปากสักพักร่างของแกก็ค่อยๆจางหายไปคงเหลือไว้แค่เพียงร่างที่อยู่หลังรถแม้ทุกคนจะเป็นผีมีสภาพที่ผอมแห้งเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งดูน่ากลัวแต่พวกเขาก็ยังคงคล้ายกับชาวบ้านทั่วๆไปประหยัดรวบรวมสติก่อนจะรีบออกรถ
ขับมุ่งหน้าตรงเข้าหมู่บ้านเพื่อที่จะไปส่งพวกเขาเหล่านั้นที่วัดด้วยใจที่รู้สึกสงสารและหวาดกลัวผสมปนเปกันไปก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง2 แถวส่งผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ